คือมันเป็นสารคดีที่เขาทำอธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบใหม่ที่เรียกว่าเป็นการแต่งงานกันของเพื่อนคือยังไงพี่บอกเคยได้ยินไหมการแต่งงานของเพื่อนกูไม่เข้าใจที่ญี่ปุ่นหลังๆนี่อัตราการสมรสก็น้อยลงเหมือนกับหลายๆประเทศแม้กระทั่งไปถึงการมีแฟนเลยด้วยซ้ำแต่หลายๆบ้านก็ยังเรียกว่าเป็นบ้าน traditional กันอยู่พ่อแม่ก็ยังคาดหวังให้ลูกของตัวเองแต่งงานแต่ว่าคนรุ่นหลังรุ่นเราหรือรุ่นพี่เราเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาก็มีปัญหากับการมีความสัมพันธ์คนอื่นหลายคนเลือกที่จะอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายบ้านมากที่มันตกอยู่ในสภาวะนี้อาจจะเป็นเรื่องของว่ามึงเป็น LGBT ด้วยไหมหรือบางคนไม่เป็น LGBT ด้วยนะเขาเป็นคนปกติแต่ว่าเขาไม่ได้อยากมีแฟนมีลูกเขาชอบอยู่คนเดียวมันเลยเกิดเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่แต่งงานกันก็คือสมมุติว่ากูมีเพื่อนชื่อนางสาวเอแต่ว่าไม่ได้ชอบพอกันไม่มีความรู้สึกทางเพศอะไรกันเลยแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วก็บอกว่าฉันน่ะน่าจะไม่หาคู่แล้วเธอก็ไม่น่าจะหาคู่เหมือนกันแต่ว่าพ่อแม่ฉันน่ะคาดหวังที่จะเห็นฉัน progress ขนาดนี้พ่อแม่เธอก็คาดหวังในตัวเธอเหมือนกันใช่หรือไม่ในเมื่อเราทั้งสองคนมีปัญหา handle เหมือนกันแล้วเราก็มีความต้องการคล้ายๆกันทำไมเราไม่จดทะเบียนสมรสแต่งงานกันเป็นเพื่อนแล้วมีเส้นการใช้ชีวิตที่ชัดเจนมีลูกด้วยกันด้วยนะมีลูกด้วยกันด้วยแต่ไม่มีเซ็กกันไม่แต่ตัวกันไม่มีโรแมนติกก็คือแค่มีเซ็กเพื่อให้มีลูกด้วยกันหรือว่าตอนมีลูกก็ไปทำกิฟต์คำถามคือแล้วกูไปฟิวชั่นกับคนอื่นได้ไหมได้แล้วผู้หญิงก็จะไปอะไรกับใครก็ได้เหมือนกันใช่คือเขาคุยกันแบบเป็นเพื่อนกันเลยเว้ยว่าเขานั่งคุยกันแบบเป็นเพื่อนกันอย่างนี้เลยแล้วเราแยกเลยว่าเราอ่ะมีส่วนที่เป็นส่วนเดียวกันก็คือฉันไปบ้านเธอฉันทำหน้าที่เป็นพาร์ทเนอร์ของเธอเธอไปบ้านฉันไปเจอพ่อแม่ฉันในฐานะพาร์ทเนอร์ของฉันแต่พอเรากลับมาแล้วเราแยกเป็นใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนที่แบ่งกันเลี้ยงลูกแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบที่ rare item นะตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาเป็นระดับหลักหมื่นแล้วพี่บวกคือทำกันแบบว่าเยอะกำลังมีเยอะขึ้นเรื่อยๆคนในรุ่น Gen X รุ่นพี่เราที่แบบว่าโดนบีบให้แต่งงานแต่ผ่านช่วงเวลาแต่งงานมาแล้วไม่ได้มีคู่แล้วพอเข้าวัยสักประมาณ30กลางๆจนไปถึง40กลางๆเนี่ยมีหลายคนหันมามีความสัมพันธ์แบบนี้แต่งงานกันแบบเพื่อนแล้วมันเป็นความสัมพันธ์แบบโอเคมันก็คงจะไม่ได้เพิ่งเกิดในยุคนี้แหละแต่เรียกว่าถ้าเป็นในสเกลเราจะมองไปว่าหลายๆคนทำอ่ะมันก็เรียกว่ามันใหม่มากมึงแทบจะไม่เห็นคนที่จดทะเบียนสมรสกันเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมันยากมากเลยพี่บวงมันน้อยมากพี่บวงคิดยังไงกับเทรนด์มาใหม่อันนี้ที่เป็นกำลังเป็นกระแสมาแรงแล้วก็บางซีรีส์ดราม่าบางเรื่องของที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มเอาคอนเซปต์เนี้ยไปใส่ในตัวละครพระเอกนางเอกแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เห็นมากได้ขึ้นเรื่อยๆบางคนมีลูกด้วยการทำกิฟต์แล้วแบ่งเวลาแบ่งวันกันเลี้ยงลูกแบ่งความรับผิดชอบกันกับอีกแบบหนึ่งก็คือไม่มีลูกแล้วก็เป็นเพื่อนกันต่างคนก็ต่างไปมีเซ็กกันได้แต่ว่าหารบ้านจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยใช้เรื่องเดียวกันแต่ว่าแยกชีวิตกันอยู่ไอ้เหี้ยความสัมพันธ์แบบเนี้ยพี่บวกคิดยังไงกูว่ามันน่าสนใจมากเลยนะแล้วกูอยากรู้ว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยแม่งมีอัตราการหย่าร้างมากกว่าหรือน้อยกว่าความสัมพันธ์แบบปกติน่าสนใจอันนี้คือน่าสนใจเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลไงมันเป็นเรื่องใหม่มันก็เลยตอนนี้มันก็คือได้แต่เดาแบบตั้งทฤษฎีใช่วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าบนทฤษฎีที่ว่าการมีชีวิตคู่ของคนสองคนเนี่ยการที่มึงมีส่วนของพาร์ทเซ็กชวลโรแมนติกเข้ามาด้วยกับการที่มึงไม่มีพาร์ทนี้เลยแล้วมึงตัดเป็นเพื่อนเลยแล้วมึงดีลกันแบบงานแบบให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งแบบเต็มที่มันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างถ้าเปรียบเทียบกับการแต่งงานแบบ traditional กูคิดว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้แม่งเป็นที่นิยมขึ้นมาใช้คำนี้แล้วกันนะคือกูว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยช่วงวัยรุ่นส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์มาเยอะแล้วก็คิดแค่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเวิร์กแต่ถ้าเราเป็นคนที่มีประสบการณ์ผ่านอะไรแบบนี้มากูว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจว่าไอความสัมพันธ์แบบนี้ในระยะยาวมันไม่เวิร์กมึงคิดว่าไม่เวิร์กอ่ะส่วนใหญ่ไม่เวิร์กเพราะว่าอะไรคือไอความสัมพันธ์แบบนี้ส่วนใหญ่แล้ว
กูว่าในระยะยาวมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่แบบเริ่มไม่ได้คิดแค่เพื่อน ไม่ฝ่ายชายก็ฝ่ายหญิง โดยเฉพาะว่าถ้ามึงมีลูกด้วยกันอ่ะมึงลองนึกว่าถ้าแบบอยู่ๆแบบว่าไอ้เหี้ยฝั่งผู้ชายแม่งเริ่มคิดแล้วว่าแบบไอ้เชี่ยแต่จริงๆเราก็เริ่มตกหลุมรักคนนี้แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วเราภาพครอบครัวมันเริ่มเข้ามาในหัวผู้ชายแล้วแต่ว่าภาพในหัวผู้หญิงมันไม่มีอ่ะมันคือการเอาใจไปเล่นอ่ะมันไม่พังเหรอวะเหมือนกันว่าถ้าผู้หญิงมันเริ่มมีภาพนี้แต่ผู้ชายมันก็ยังแบบมั่วๆซั่วๆอยู่อ่ะมันแย่งไม่ได้กูว่ามันพังนะเว้ยถ้าในระยะ มันก็ ยา อาจ ว จะต้องผิดดีลถ้าเกิดว่ามึงเป็นสเตรททั้งคู่ หลักการนี้มันจะคุยกันเป็นลองเทอมได้คือ มึงต้องไม่ได้มีความสนใจทางเพศซึ่งกันและกันเลย ใช่ซึ่งณตอนนี้มึงไม่มีความสนใจทางเพศซึ่งกันและกันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตมึงจะไม่มี แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างกรณีที่ผู้ชายเป็น G แล้วผู้หญิงเป็น L แต่เขามาแต่งงานมีครอบครัวกันเพราะว่า เพราะว่าทางบ้านกดดันใช่ไหม ทางบ้านบีบให้อยากให้เห็นลูกแล้วเขาก็ทำแล้วมีคนตัดสินใจแบบนี้เยอะ ไอ้แบบนี้อาจจะเวิร์กเพราะว่าความต้องการมันไม่เหมือนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช้คำว่าอาจจะนะกูก็ไม่รู้รายละเอียด เพราะว่ากรณีแบบนี้มันก็น่าจะยิ่งมีน้อยลงไปอีกถูกปะแต่ถ้าพูดถึงในแบบซีนาริโอทั่วไปอ่ะกูคิดว่าคนที่มาคิดอะไรแบบเนี้ยแม่งเป็นคนคิดตื้นเกิน แม่งคิดด้วยแค่หลักโลจิกแต่มันไม่เคยผ่านประสบการณ์ว่าไอ้เชี่ยบางทีเหตุและผลแม่งมันใช้ไม่ได้อะอารมณ์พออารมณ์มันมาเกี่ยวข้องอะเรื่องของความสัมพันธ์อะเหตุและผลมันก็จะถูกปัดตกลงไปกูคิดนะว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นน่าสนใจนะแต่อันนี้ก็แค่เดาแหละเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องใหม่เราก็ยังไม่รู้ว่าไอความสัมพันธ์แบบนี้มันมีปัญหากันมากน้อยแค่ไหนแล้วต้นเหตุมันมาจากอะไรแต่ที่กูคิดแบบเนี้ยเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์แบบที่ในเน็ตเขาชอบแชร์กันเยอะอารมณ์ประมาณว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบอยากมีความสัมพันธ์แบบเปิดแล้วคบกันมานานแล้วอยู่ๆก็อยากแบบมี open relationship แล้วก็ไปขอฝ่ายตรงข้ามพอไปขอฝ่ายตรงข้ามก็แบบเชี่ยก็ไม่อยากแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ไม่อยากเลิกก็ยอมแต่กลายเป็นว่าพอเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์แบบเปิดตอนแรกนึกว่าจะแฮปปี้ทั้งคู่แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าฝ่ายที่ขอมีความสัมพันธ์แบบเปิดอิจฉาซะเองพอเห็นอีกฝั่งแบบว่าไปมีอะไรกับคนอื่นมันเริ่มมั่วแล้วมันก็อิจฉาซะเองสุดท้ายมันก็พังส่วนใหญ่ไม่จะเป็นแบบนี้หมดไอแบบที่ลองอะไรใหม่ๆแปลกๆก็คือใช่เพราะคิดว่าตัวเองจะรับได้แต่ว่าพอเวลาผ่านไปก็พังหมดแบบนี้เห็นตัวอย่างเยอะแต่มันเป็นเรื่องราวบนอินเทอร์เน็ตคือกูก็ไม่รู้ว่าแม่งเป็นเรื่องราวที่มันแวลิดแค่ไหนมันเป็นเรื่องจากคนจริงๆแชร์ประสบการณ์จริงๆหรือว่าแม่งเป็นแค่เรื่องแต่งอันนี้มันก็ไม่รู้อีกพูดยากคือถ้าให้กูเดานะอันนี้คือกูไม่รู้นะเพราะว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันยังต้องใช้สถิติเวลาในการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมว่าการที่มึงมีความสัมพันธ์และมึงมีความรับผิดชอบของความสัมพันธ์เนี่ยแต่ว่ามันไม่มีคำว่าโรแมนติกไม่มีคำว่าเซ็กชวลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะสามารถเวิร์กในระยะยาวแบบต่างคนต่างรับผิดชอบพาร์ทตัวเองลูกของเราเหมือนกันแต่เราตัดพาร์ทอารมณ์ออกไปมึงจะได้ไม่ต้องมานั่งบ่นอะไรให้กูชิบหายกูก็สามารถมีโลกของกูได้แบบเต็มที่แบบเสพเต็มสมเลยมึงก็เสพได้เต็มสมบางคนเขาก็มองว่าไอ้เหี้ยแบบนี้มันโขก็บอกว่าครอบครัวก็มีลูกก็มีก็แบ่งกันเลี้ยงได้แล้วแต่ละคนก็สามารถไปสนุกเต็มที่โดยที่อีกคนหนึ่งก็ให้ความเคารพเต็มที่มันก็มีคนมันก็มองแต่สำหรับกูกูคิดว่าวิธีการแปลกใหม่แบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะระยะยาวในส่วนรวมอันนี้ยังไม่นับว่าถ้าสมมุติว่าโอเคมึงไปมีอะไรกับใครก็ได้กูไปมีอะไรกับใครก็ได้เราอยู่กันเป็นครอบครัวมีลูกแล้วอยู่ๆผู้ชายแม่งไปตกหลุมรักกับผู้หญิงอีกคนนึงไอ้เชี่ยแล้วอันนี้ต้องหย่าไหมอีกคนถ้าผู้หญิงที่มาติดพันแม่งก็แบบไอ้เชี่ยกูต้องการจะแต่งงานกับมึงแล้วไอ้ผู้ชายก็ไอ้เชี่ยการแต่งงานครั้งนี้มันก็เป็นการแต่งงานหลอกๆกับเพื่อนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นการแต่งงานเพื่อครอบครัวถ้ามันหย่าในมุมนึงก็คือครอบครัวมันก็จะมองว่าแบบเฮ้ยมึงลูกชายหย่าเนี่ยแค่มานั่งคิดเนี่ยไอ้เชี่ยปัญหามันก็มีเยอะเต็มไปหมดแล้วคือกูว่าไอ้คนที่มันทำข้อตกลงอะไรแบบแปลกๆเนี่ยนะพรีนับไม่น่าจะเขียนโหดอยู่มันน่าจะมีแบบเฮ้ยเฮียเพราะว่า
นี่มึงกำลังจะมีลูกด้วยกันนะแต่มึงจะไม่เป็นแฟนกัน กูคิดว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหามันคือไอ้ตรงพาร์ทลูกเนี่ยการพอมันมีลูกเป็นของตัวเองแล้วนะใครก็อยากให้ลูกอ่ะมันเติบโตไปในทางในสิ่งที่เราต้องการแล้วการที่มึงเป็นพ่อแม่แล้วมึงมีลูกแล้วมึงสั่งสอนลูกพร้อมกันเนี่ยมันก็มีการตีกันนะเพราะบางทีเราก็สอนลูกคนละแบบแต่ว่ามึงจะเป็นก้อนเดียวกันไงแล้วโดยเฉพาะถ้าพ่อแม่แยกกัน อ่ะไอ้เหี้ยทีนี้คนหนึงก็อยากจะเลี้ยงลูกอีกแบบคนหนึงก็อยากจะเลี้ยงลูกอีกแบบชิบหายแล้วกูว่าตรงเนี้ยจะเป็นปัญหาคือข้อดีของความสัมพันธ์แบบเพื่อนแต่งงานกันนะคือกูคิดว่ามันเป็นเหมือนกับการตัดสินใจที่มีสติมากแต่มันไม่มีอารมณ์เลยหมายความว่าถ้าอารมณ์ยังไม่เข้ามาเกี่ยวข้องนะการบริหารงานมานะหลายคนเนี่ยเหมือนที่เขาไปสัมภาษณ์ความสัมพันธ์มันราบรื่นไหมเขาบางคนเขาเลี้ยงลูกจนโตมา12นะเขาบอกความสัมพันธ์เขาราบรื่นมากเขาไม่เคยเจอเพื่อนรอบตัวเขาที่อยู่ในวัยเดียวกับเขาอะก็มีปัญหาเยอะกว่าคู่เขาอันนี้คือคู่ที่มันแบบว่าไม่มีปัญหานะกูคิดว่า in general ในการทำงานทั่วไปอะคู่ที่คบกันเป็นเพื่อนแล้วแต่งงานกันเนี่ยมันสามารถทำงานด้วยกันเวิร์กในระดับเบื้องต้นแต่พอเป็นระยะยาวเชิงลึกแล้วเนี่ยกูคิดว่าพอมีลูกแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่กว่าคู่ทั่วไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมึงไม่ได้เป็นบ้านเดียวกันมันไม่รู้ว่าลูกมันต้องเดินไปทางใครแล้วใครแล้วมึงจะฟังใครมากที่สุดในเมื่อทั้งสองคนแม่งดีลกันแบบเหมือนมีซีอีโอสองคนอ่ะมึงไม่ได้มีซีอีโอคนเดียวเป็นคนฟันนึกภาพไหมกูก็เลยคิดว่าเลิกก็จะเลิกง่ายเลิกเร็วเลิกแบบอาจจะไม่ดราม่ามากถ้าเทียบกับคู่ที่เป็นครอบครัวสมบูรณ์แบบมันอาจจะเลิกง่ายถ้าตกลงกันไม่รู้เรื่องต่างคนต่างเซ็นต่างแยกย้ายการเลิกก็จะดูซอฟต์แต่ว่าอัตรา success rate ของโดยรวมของคนที่เป็นแบบนี้กูคิดว่าไม่น่าสูงถ้าให้แบบเดาๆกับเทรนด์ที่มาตรงนี้แล้วก็เริ่มพอจะได้ยินคนไทยบางคนก็สนใจวิธีนี้แล้วนะก็น่าสนใจนะกูว่ามันก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่แบบไอ้เหี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงวะในมุมกูนะแต่คงจะต้องรอดูกันต่อแหละมันมีหลายคนจำนวนมากไว้พี่บ่งรุ่นเราที่ไม่มีแฟนแล้วก็ไม่ได้มีความนิดที่จะมีแฟนแต่พ่อแม่คาดหวังอยู่สิ่งเดียวตอนนี้พ่อแม่นะหรือชีวิตบ้านปลายทุกอย่างมีอยู่แล้วรอลูกรอหลานอย่างเดียวไอ้เหี้ยมันก็จะมีคนมันลังเลไงว่าไอ้เหี้ยกูจะไปทางนี้ดีเปล่าเข้าใจได้แต่มันก็เรียกว่าต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีพี่บ่งมันไม่ง่ายนะไม่ง่าย